มั่นใจมากนะคะว่าคอนเสิร์ตวันนี้สนุกแน่นอนครับ 네. 그리고 또 오늘 네, 태국 팬 여러분들 오랜만에 보는 거잖아요. แล้วพวกเราไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมครับ 그렇기 때문에 제가 머리를 좀 잘랐어요. ผมก็เลยตัดผมมาให้ทุกคนดูอะค่ะ 다치지 말고. ทุกคนห้ามบาดเจ็บนะคะคอนเสิร์ตวันนี้ 아, 그리고 또 혹시 마마 때부터 좋아했던 분들 있으세요? มีใครที่เป็นแฟนคลับพวกเราตั้งแต่เพลงมาม่าหรือเปล่าคะ 저희 태국으로 프로모션 왔던 거 기억해요? ตอนนั้นจำได้ไหมคะที่พวกเรามาประเทศไทยครั้งแรกอะค่ะ 제가 뭐 했는지도 기억해요? จำได้ไหมคะว่าผมทำอะไรไป 알아요? จำไม่ได้เหรอคะ 아마 태국어 처음 배웠던 게 이거였을 거예요. เป็นคำภาษาไทยนะคะที่ผมพูดเป็นคำแรกนะคะ 폼날랑 마이크. 네, 알겠습니다. 오늘 공연 끝까지 즐겨주시고요. 행복하게 마무리합시다. 알겠죠? วันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนสนุกไปพร้อมผมแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ 땡큐! 태국에 처음 왔을 때 배웠던 것 같은데 ทุกคนจำได้ไหมคะตอนที่ผมพูดแบบนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่ผมพูดตอนนั้นที่มาค่ะผมไม่ลืมนะคะ 저희가 한국 콘서트를 이어서 해외 콘서트 두 번째인데 อย่างที่ทุกคนบอกนะคะที่สอง 제가 또 왔다가 태국이 더 좋아져서 ผมจะบอกว่าผมชอบทุกประเทศนะคะแต่จะบอกให้เลยว่าประเทศไทยที่ชอบมากๆเลย 또 이제 태국에서 또 이제 두 번째로 또 공연할 수 있다는 마음이 설레고 기대가 많이 됩니다. ผมตื่นเต้นมากนะคะที่ได้รู้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศกับประเทศแรกนะคะ 저희가 여기서 이 공연장에서 리허설 할때 콘서트인데 엄청 허전했어요. 너무 큰데 아무도 없으니까 พวกเราตอนซ้อมนะคะพวกเราซ้อมอยู่ก็จะไม่มีใครนั่งอยู่ใช่ไหมคะรู้สึกว่าโล่งมากมันเป็นฮอลล์ที่กว้างมากนะคะ 이렇게 지금 보니까 여러분들께서 이렇게 야광봉을 켜고 계시니까 마치 우주에 온 것 같네요. แต่พอเห็น XOL มานั่งเต็มแบบนี้นะคะรู้สึกเหมือนอยู่ในจักรวาล 너무 기대되고 오늘 설레는 공연 될 것 같으니까 여러분들 끝까지 재밌게 즐겨주셨으면 좋겠습니다. ผมเชื่อว่าคอนเสิร์ตวันนี้สนุกมากๆนะคะอยากให้ทุกคนสนุกพร้อมพวกผมนะคะ 아시죠 여러분? เข้าใจใช่ไหมคะ 푸카푸카. Before the show, please take care of yourself. You have to take care of yourself. Okay? Are you ready to enjoy the show? You're ready. Okay, it's showtime!